นะคะฝากติดตามนะคะเป็นกำลังใจในเฟซบุ๊กด้วยนะคะเรามีชายหนุ่มนะคะร่วมงานนะคะทุกท่านเลยทุกคนดูอยู่แต่ว่าถ้าเป็นเราไม่เป็นไรนะคะตอนนี้
What?